วันนี้คุณยายจะทำคลิปการนึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะคะซึ่งข้าวเหนียววันนี้เราจะใช้ข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำมาผสมกันนะคะการแช่ข้าวเหนียวของคุณยายนะคะเปิดน้ำร้อนนะคะเปิดน้ำร้อนที่ก๊อกเนี่ยนะคะเอาแบบร้อนจัดเลยนะคะเปิดแช่ไว้นี่นะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆนะคะหมายถึงว่าเราแช่เนี่ยน้ำร้อนเนี่ยนะคะแช่ทิ้งไว้แล้วก็เดินไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็แล้วแต่พอเรากลับมาแล้วก็มาเปลี่ยนน้ำตอนแรกน้ำมันก็จะดำกว่านี้นะคุณยายก็จะเปลี่ยนน้ำนะให้มันร้อนเหมือนเดิมเพราะว่าการแช่ทิ้งไว้น้ำมันก็จะคลายความเย็นนะคุณยายก็จะเปลี่ยนเทน้ำร้อนทิ้งเทน้ำเก่าทิ้งแล้วก็ใส่น้ำร้อนใหม่เข้าไปเป็นน้ำร้อนก๊อกเนี่ยนะคะที่มันมี2 ด้านนะคะมีร้อนมีเย็นผสมกันนะคะเดินไปทำงานทำอะไรแล้วเราก็กลับมาจากน้ำที่แดงๆขุ่นๆของข้าวเหนียวดำเนี่ยมันก็จะออกไปเรื่อยๆก็คือน้ำมันก็จะใสแต่ถ้าเป็นข้าวขาวก็ทำลักษณะเดียวกันนะคะคุณยายใช้ปริมาณข้าวขาว2:1นะคะข้าวขาว1ข้าวดำ2นะคะหรือต้องการ50-50ก็ได้หรือจะ3:1ก็ได้แล้วแต่ความต้องการแล้วเราต้องการข้าวดำมากหรือน้อยนะคะก็เปิดอย่างนี้นะคะแช่ต่อไปเรื่อยๆนะคะเอาให้มันร้อนเลยนะคะร้อนเลยนะคะเดี๋ยวน้ำร้อนเลยนะดูมือแดงๆแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะตำน้ำพริกหั่นหมูหั่นอะไรแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วก็มาถามว่านานเท่าไหร่เนี่ยตั้งแต่คุณยายเริ่มแช่ตอนบ่าย2:30ตอนนี้บ่าย3:30ก็ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงคุณยายก็จะแช่ต่อไปจนกระทั่งนะคะเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเราพร้อมที่จะมานึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมานึ่งให้ดูนะคะเดี๋ยวคุณยายจะมานึ่งให้ดูนะคะตอนนี้คุณยายต้องทำกับข้าวก่อนขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะนึ่งข้าวเหนียวไมโครเวฟพร้อมที่จะรับประทานได้เลยคลิปนี้นะคุณยายเคยทำหลายครั้งแล้วแต่วันนี้เราจะทำอีกครั้งหนึ่งเผื่อน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าทำยังไม่เป็นนะคะจะได้แชร์กันไปนะคะนี่นะคะโอเคเดี๋ยวจะมารอตอนนึ่งอีกทีนึงนะคะหลังจากที่คุณยายทำกับข้าวเรียบร้อยนะคะตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าสรุปแล้วก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะ2 ชั่วโมงครึ่งได้ทีนี้คุณยายก็จะทำการนึ่งแล้วนะคะวิธีการนึ่งของคุณยายนะคะก็ซาวข้าวออกมานะคะปริมาณของข้าวนะคะเราจะนึ่งแค่ไหนเราก็นึ่งได้เลยนะคะไม่ใช่สิปริมาณข้าวที่เราจะเข้าไมโครเวฟพูดผิดไป จานก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยนะคะไม่หนามากนะคะไม่ลึกมากนะดูนะคุณยายก็จะเอาข้าวใส่เกลี่ยให้ทั่วเราก็จะใส่น้ำปิ่มๆนะคะใส่น้ำที่เราแช่นี่แหละปิ่มๆนะคะนี่นะปิ่มๆของคุณยายก็คือทำมือแตะอันนี้ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ยนี่ถือว่าเยอะนะปิ่มของคุณยายอันนี้น้ำเยอะเราก็จะเติมข้าวลงไปจะได้จริงๆยังมีข้าวอยู่นะแต่คุณยายจะนึ่งให้ดูก่อน1 รอบนะคะนี่นะคะปิ่มก็คือท่วมข้าวสารนะคะปิ่มท่วมข้าวสารดูจากนี้เยอะไปเทนะคะเทได้เติมได้ห้ามให้ข้าวพูนมาอย่างนี้นะข้าวลักษณะพูนขึ้นมาเนี่ยพอโดนไมโครเวฟที่เขารังสีของความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ข้าวแข็งแต่ถ้าน้ำท่วมนะท่วมปิ่มนี่ไม่ใช่ท่วมเยอะนะดูนะคุณยายแตะให้ดูนะถ้าใส่เยอะมันก็จะแฉะนะถ้าใส่พอดีมันก็จะพอดี
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่ความชำนาญนะคะ คุณยายทำมาตั้งแต่อยู่อเมริกานี้ ปีที่3ที่4ถ้าจะได้ละนะโอเคนะคะ ละเอียดไหมละเอียดนะ นี่นะ ห้ามให้พูนนะจ๊ะนี่นะข้าวก็ยังมีอยู่นะ เราจะหุงน้อยกว่านี้เราก็ใช้ถ้วยกระเบื้องเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้เราหุงเยอะเราก็ถ้วยกระเบื้องแล้วก็กว้างหน่อยนะนี่นะถ้วยกระเบื้องยายนะเนี่ยประมาณแค่นี้ได้นะ ความลึกความตื้นก็นะนี่น้ำปริ่มๆนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าไมโครเวฟกันนะจ๊ะตอนนี้อาหารคุณยายก็เสร็จไป1 อย่างตำขนุนนะคะแล้วเราก็จะทำข้าวไมโครเวฟนะคะข้าวเหนียวนะคะช่วงที่เตรียมเครื่องทำกับข้าวทำอะไรเราก็แช่ไว้นะคะแช่ไว้ตั้งบ่าย2:30นี่5:20เกือบ2 ชั่วโมงครึ่งความนานนี่คือแล้วแต่คุณเลยนะคะแต่ถ้าเป็นข้าวสีขาวนี่นะ10-20 นาทีด้วยน้ำร้อนนี่ก็ด่วนๆนี่ได้เลยแต่นี้เรามีเวลามากเราก็แช่ได้นานมากจากนั้นนะคะใส่เข้าไปนะคะในไมโครเวฟแบบนี้นะคะนี่นะคะแบบนี้นะคะเช็คก่อนปิดล่ะจากนั้นนะคะเราก็จะปิดด้วยฝาแบบนี้นะคะหรือถ้าไม่มีฝาตัวนี้ก็ใช้แรปนะคะได้เลยแล้วกดไป5 นาทีนะจ๊ะที่รักจ๋าไมโครเวฟรุ่นไหนที่บ้านคุณมีเนี่ยได้เลยนะอันนี้เก่าแล้วโอเคนะเดี๋ยวมาดูกันอันนี้เก่าแล้วนะคะนี่นะรุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยรุ่นนี้แหละ5 นาที3 2 1ตอนนี้ได้แล้วนะคะนี่นะคะขั้นตอนทุกอันนะคะคุณยายเก็บทุกเม็ดนะคะเพื่อน้องๆเลยนะคะเก็บทุกเม็ดทุกขั้นตอนร้อนนะคะระวังนะคะดูนะคะนี่ออกมาแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วสังเกตดูนะคุณยายจะใช้นี่คนนะคะนี่นะคะนี่5 นาทีนะคะข้างล่างยังมีน้ำอยู่นิดๆเห็นไหมคะแต่เราต้องคนนะคะสลับที่นะคะหมายถึงสลับที่ของข้าวนะคะยังมีน้ำเห็นไหมคะอันนี้5 นาทีนะคะเอาออกมาคนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกนะคะคนข้าวก่อน1 รอบคนข้าวแล้วเดี๋ยวเราเข้าอีก1 รอบยังมีน้ำอยู่นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าข้าวยังแข็งพอเราเข้าไปอีกนะมันก็จะสุกพอดีคุณยายจะเข้าอีก2 นาทีนะจ๊ะเนื่องจากมันมีข้าวสีดำผสมนะคะถ้าเป็นข้าวขาวนี่คุณยายใส่แค่5 นาทีออกมาคนแล้วก็1 นาทีจบเพราะข้าวขาวนี่มันจะไม่แข็งเท่าข้าวดำแต่ข้าวดำนี้มีความแข็งกว่าแต่สามารถหุงแบบนี้ได้ไหมนี่แหละคุณยายกำลังหุงให้ดูนี่นะเราจะข้าวอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งนะปิดเหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็แค่2 นาที2 นาทีนะคะเมื่อกี้5ใช่ไหมตอนนี้เรา2ไปเลยอีก2 นาทีนะคะมาดูกันนะจ๊ะคลิปนี้ตั้งใจทำให้เลยนะคะเนื่องจากคุณยายทำบ่อยนะคะแล้ววันนี้ทำก็เลยทำคลิปมาแชร์นะคะนี่นะจากเมื่อกี้มีน้ำนะน้ำหายไปแล้วยังมีความแฉะอยู่ความแฉะไม่ต้องตกใจเพราะว่าข้าวเหนียวดำเรายังไม่สุกดีคนก่อนนะคะแล้วก็จิ้มนี่คือไมโครเวฟข้าวเหนียวก่ำนะจ๊ะเม็ดเขาก็สวยนะนี่เห็นไหมถ้าได้เข้าอีกสัก1 นาทีข้าวเหนียวจะแห้งไหมทุกสิ่งอย่างนะคะอยู่ที่ประสบการณ์นะคะคุณยายจะบอกนะคะชิมแล้วข้าวขาวได้ข้าวกล่ำจะแข็งมันก็จะมีความหนึบหนับนะคะแต่เนื่องจากข้าวยังมีความมันของน้ำอยู่นะเมื่อกี้นี่5ไปละ2ใช่ไหมเดี๋ยวเข้าอีก1สาเหตุที่เข้าอีก1ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ทุกคนเวลาทำของแต่ละบ้านนะจ๊ะ
บางบ้านอาจจะ10 นาที12 นาที8 นาทีอะไรก็แล้ว แต่คุณแต่การทำขั้นตอนเนี่ย อันนี้คุณยายทำให้ดูเฉยๆนะเพราะที่บ้านกินกันอย่างนี้แชร์ไปเผื่อใครทำไม่ได้ทำบ่อยๆสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรานี่นะนี่เห็นไหมไม่ต้องลึกมากถ้าลึกมากเดี๋ยวมันจะสุกไม่พอ1 นาทีโอเคเลยเดี๋ยวคุณยายจะเข้าอีก1 นาทีจริงๆก็กินได้แล้วถ้าเราใส่ซึ่งตอนนี้เพิ่มอีก1นะคะ5 บวก 2 บวก 1นะคะเป็น8นะคะเนื่องจากมันเป็นข้าวที่คุณยายผสมข้าวขาวผสมข้าวดำนะคะจำนวนนาทีเราก็จะเยอะหน่อยสาเหตุเพราะว่าข้าวดำมันจะสุกยากกว่าข้าวขาวนะคะสาเหตุที่หุงข้าววันนี้ก็เพราะเราจะกินกับตำขนุนค่ะส่วนตรงนี้ยังเหลือเรายังหุงได้อีกนะคะถ้าไม่ใช้ไมโครเวฟก็ใส่ซึ้งไปเลยค่ะถ้าเรามีเวลานะคะก็แช่ไปเรื่อยๆได้เลยดูนะอีก1 นาทีนะคะออกมาแห้งสวยไหมคะแห้งแล้วนะคะเห็นไหมคะน้ำที่เราใส่หายไปแล้วนะคะอีก1 นาทีออกมาตอนนี้ข้าวสวยมากนิ่มข้าวขาวจะนิ่มกว่าข้าวดำนะคะในกรณีข้าวดำนี่มันจะกรุบกรับนะคะวิธีการเก็บไว้ในการรับประทานครั้งต่อไปก็คือคนให้ควันเขาระบายไปก่อนนะคะแล้วก็ตักใส่ถุงซิปล็อกนะจ๊ะเพราะว่าถ้าใส่หวดเลยนะใส่กระติบเลยเนี่ยมันจะติดยายใช้วิธีที่สะดวกมากเวลาเราจะกินแล้วก็หยิบเป็นถุงคนละถุงนี่ใส่เข้าไปนะจ๊ะดูนะอ่ะเดี๋ยวจับให้ดูนิดนึงว่าโอเคไหมนี่นะคะเม็ดใสชิมได้อร่อยกำลังดีเราใส่ถุงเราเก็บไว้นะพอมันละอุก็อร่อยพอดีเลยค่ะโอเคนะคะคุณยายก็มาแชร์ให้ดูนะคะใครสนใจก็ลองทำนะ5เอามาคนเพิ่ม2เอามาคนเพิ่ม1ใส่น้ำปริ่มจบข่าวนะคะแช่ไว้ตามที่คุณต้องการคือเริ่มจะรับประทานเริ่มทำกับข้าวนะคะได้เลยนะคะเดี๋ยวซิปล็อกเนี่ยเรารูดซิปเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะเก็บไว้รับประทานนะคะเรียบร้อยค่ะอันนี้ทำให้ดูนะคะคร่าวๆนะคะไม่ข้าวอะทำทั้งวัน ไม่ข้าวอะเนี่ยทำแบบตั้งใจทำเลยพูดใหม่นี่ทำให้ดูนะคะน้องๆค่ะกรุณาทำตามคุณยายได้เลยนะคะคุณยายหุงแบบนี้มานานแล้วค่ะนานมากนานจนชำนาญนะนานมากแล้วก็ปิดลูกซิปก่อนเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปลูกซิปก่อนนะปิดจบข่าวอยู่ไปไหนมาไหนได้สบายแล้วจะกินก็เปิดจึ๊บหยิบออกมาโอ้โหสบายบือสะดือโหเรียบร้อยจ้านี่เห็นไหมจ้าสุกจ้าสุกถ้าไม่สุกทำไม่สุกแก้ไขได้ยังไงมีวิธีแก้ไขได้พรมน้ำนะคะแล้วก็เอาเข้าไปใหม่นะคะข้าวแข็งพรมน้ำนะคะแต่ข้าวแฉะไม่ได้นะคะนี่นะคะฉันไม่อยากคุยค่ะข้าวเหนียวก็ต้องติดมือเป็นธรรมดานะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีนะคะนี่นะคะเวลาจะรับประทานก็หยิบมาเลยนะคะคนละถุงนะคะเห็นไหมคะสะดวกสบายนะคะน้องๆเอาไปใช้กันได้นะคะ